และบางครั้งโอกาสก็คือการที่เรากล้าเริ่มสิ่งใหม่จากศูนย์ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองโดยไม่ต้องรอให้พร้อมเต็มร้อยสิ่งเหล่านี้คนที่มองจากภายนอกจะไม่มีวันเข้าใจได้หมดพวกเขาแค่เห็นว่าเราประสบความสำเร็จเรียบง่ายมีชีวิตดีขึ้นมีสิ่งดีๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าทำไมเขาโชคดีจังทั้งที่จริงไม่ใช่โชคเลยชีวิตที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวมันคือผลสะสมของการรักตัวเองอย่างต่อเนื่องไม่ยอมทิ้งตัวเองแม้ในวันที่ผิดพลาดรู้จักให้อภัยตัวเองในวันที่ล้มรู้ว่าเราไม่ต้องรอให้เก่งที่สุดถึงจะเริ่มและรู้ว่าโอกาสที่ดีที่สุดจะไม่มาเคาะประตูหาคนที่เอาแต่นั่งรอโอกาสเหล่านั้นจะเข้ามาหาคนที่ยอมขยับแม้เพียงน้อยนิดในวันนี้เพราะทุกการขยับนั้นมีพลังมากกว่าที่คิดมันคือการส่งสัญญาณให้โลกเห็นว่าเราพร้อมจะเติบโตเราพร้อมจะรับสิ่งใหม่และเราพร้อมจะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริงการกระทำเพียงเล็กน้อยในวันนี้เช่นการลุกขึ้นแต่เช้าเพื่อดูแลสุขภาพการตั้งใจอ่านหนังสือ1 เล่มให้จบการเขียนเป้าหมายเล็กๆลงในสมุดหรือแม้แต่การฝึกพูดดีกับตัวเองหน้ากระจกล้วนมีพลังมากกว่าที่คิดเพราะมันสะสมเป็นแรงส่งที่จะเปลี่ยนตัวตนภายในของเราและเมื่อตัวตนภายในเปลี่ยนสนามพลังรอบตัวเราก็เปลี่ยนผู้คนก็จะสัมผัสได้โดยไม่รู้ตัวพลังดึงดูดของเราไม่ใช่เพราะหน้าตาหรือความเก่งแต่เป็นเพราะเรากำลังเป็นคนที่รักตัวเองจริงๆคนอื่นอาจไม่เข้าใจว่าเราทำอะไรแต่เขาเห็นผลลัพธ์ที่เปล่งออกมาและนั่นคือเหตุผลที่เขาอิจฉาเขาอิจฉาเพราะเขายังรอวันโชคดีแต่เราเลือกที่จะลงมือทำเขาอิจฉาเพราะเขายังขังตัวเองอยู่ในความกลัวแต่เราค่อยๆก้าวออกมาจากกรงนั้นอย่างเงียบๆและมั่นคงเขาอิจฉาเพราะเขายังตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นแต่เรากำลังสร้างชีวิตที่ดีขึ้นจากการรักตัวเองทุกวันวันละนิดอย่างมั่นคงเพราะฉะนั้นอย่าดูเบาการกระทำเล็กๆในวันนี้อย่าดูคำพูดดีๆที่เราบอกกับตัวเองอย่ารอวันไหนที่พร้อมที่สุดเพราะมันไม่มีจริงทุกวันนี้คือวันสำคัญที่สุดในการวางฐานรากให้ชีวิตที่ดีและทุกครั้งที่เราตัดสินใจทำเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นโอกาสก็กำลังเดินเข้ามาหาเราโดยไม่รู้ตัวโลกใบนี้มีที่ว่างกับคนที่พร้อมจะเปล่งแสงจากภายในเสมอและถ้าเรารักตัวเองมากพอเราจะกลายเป็นแสงสว่างนั้นโดยไม่ต้องพยายามเลยคนอื่นอิจฉาเพราะเราไม่ต้องฝืนชีวิตให้ดูดีแต่เรากำลังใช้ชีวิตอย่างมีความหมายจริงๆนั่นแหละคือพลังที่แท้จริงของคนที่รักตัวเองจนดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาอย่างไม่สิ้นสุด 2. เราเลือกสิ่งที่ดีต่อใจโดยไม่รู้สึกผิดคือการกล้าที่จะให้ความสำคัญกับความสุขของตัวเองโดยไม่เอาความคาดหวังของคนอื่นมาเป็นตัวกำหนดคุณค่าชีวิตการเลือกสิ่งที่ดีต่อใจไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่มันคือพื้นฐานของชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยแรงบันดาลใจพลังงานบวกและการมีอยู่แบบมีความหมายเพราะคนที่รู้จักเลือกสิ่งที่ทำให้หัวใจตัวเองเต้นแรงจะมีแรงใช้ชีวิตในทุกวันอย่างมั่นคงและไม่ฝืนลองนึกภาพเหมือนการเลือกแก้วน้ำสักใบในบ้านเราอาจมีแก้วน้ำพลาสติกเก่าๆหลายใบที่ใช้ได้อยู่แต่ทุกครั้งที่ใช้มันเรารู้สึกเฉยๆไม่มีความสุขไม่ได้ชอบแค่ใช้เพราะมันมีอยู่แล้วแต่วันหนึ่งเราไปเห็นแก้วใบหนึ่งที่ดีต่อใจมันไม่ได้หรูหราแต่มันจับถนัดมือน้ำหนักพอดีลายก็ใช่สีถูกจริตเรารู้สึกว่าแค่ได้ใช้มันในแต่ละวันก็เหมือนได้ดูแลตัวเองเราเลยซื้อกลับมาแล้วตั้งใจล้างมันด้วยความรู้สึกดีทุกครั้งหลังใช้ความรู้สึกตรงนั้นแหละที่เรียกว่าดีต่อใจคือของมันอาจไม่ได้มีค่าในสายตาคนอื่นแต่เรารู้ว่าสิ่งเล็กๆนี้ช่วยเติมความสุขในวันธรรมดาให้กลายเป็นวันพิเศษได้อย่างเงียบๆแล้วเราก็ไม่รู้สึกผิดที่เลือกแก้วใบนั้นเพราะเราไม่ได้ขโมยมันมาไม่ได้เบียดเบียนใครมันคือการให้เกียรติหัวใจตัวเองในเรื่องเล็กๆที่ไม่มีใครมองเห็นในชีวิตจริงก็เหมือนกันการเลือกลาออกจากงานเงินเดือนดีแต่ทำให้หมดไฟเพื่อไปเริ่มต้นอะไรที่ยังไม่แน่นอนแต่รู้ว่ามันเติมพลังให้เราทุกวันก็เป็นการเลือกสิ่งที่ดีต่อใจการเลือกคบกับคนที่อยู่แล้วสบายใจมากกว่าคนที่สถานะดีแต่คอยบั่นทอนเราก็เป็นการเลือกสิ่งที่ดีต่อใจหรือแม้แต่การเลือกใช้เวลาช่วงค่ำไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกคนเดียวแทนการไปกินเลี้ยงตามคำเชิญของกลุ่มที่เราไม่อยากอยู่ด้วยก็เป็นการเลือกสิ่งที่ดีต่อใจเหมือนกัน
คนที่กล้าเลือกแบบนี้ได้มักเคยผ่านช่วงเวลาที่ไม่กล้าเลือกเพราะกลัวคำพูดคนอื่นกลัวถูกตัดสินว่าเห็นแก่ตัวหรือกลัวว่าความสุขของตัวเองจะทำให้คนอื่นลำบากแต่เมื่อผ่านจุดนั้นมาแล้วเขาจะไม่หวนกลับไปใช้ชีวิตตามคำสั่งของคนอื่นอีกเพราะเขารู้แล้วว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความพึงพอใจของคนรอบข้างแต่อยู่ที่ความสงบในใจของตัวเองและนี่แหละคือจุดที่คนอื่นจะเริ่มอิจฉาเขาอิจฉาเพราะเขายังไม่กล้าเลือกแบบนั้นเขายังอยู่ในวังวนของการเอาใจคนอื่นใช้ชีวิตตามสูตรสำเร็จที่สังคมวางไว้เขาเห็นเรากล้าย้ายบ้านไปอยู่ในที่ที่ไกลแต่สงบเขาเห็นเรากล้าเริ่มธุรกิจเล็กๆที่เรารักเขาเห็นเราหน้าใสขึ้นเพราะเรานอนเร็วขึ้นจากการเลิกงานที่ทำให้เครียดเขาเห็นเราร่าเริงขึ้นเพราะอยู่กับคนที่รับฟังจริงๆเขาเห็นเรามีเวลาให้พ่อแม่มากขึ้นเพราะเราไม่ต้องใช้เวลาชีวิตแลกเงินอีกต่อไปเขาอิจฉาเพราะลึกๆเขาก็อยากเลือกแบบนั้นแต่เขายังติดกับคำว่าต้องทนต้องเหมาะสมต้องเป็นผู้ใหญ่ต้องทำตามหน้าที่จนลืมถามใจตัวเองว่าเรากำลังมีชีวิตอยู่เพื่อใครกันแน่กลุ่มคนที่จะอิจฉาคือคนที่ยังไม่กล้าฟังหัวใจตัวเองคนที่ยังใช้ชีวิตเพราะกลัวผิดหวังไม่ใช่เพราะอยากมีความสุขคนที่ยังให้ค่ากับคำพูดคนอื่นมากกว่าความรู้สึกของตัวเองคนที่ยังรอวันว่างวันพร้อมวันเหมาะเพื่อจะได้เริ่มดูแลใจตัวเองทั้งที่คนที่เลือกสิ่งดีต่อใจจริงๆเขาไม่ได้รอเขาลงมือทำเลยในวันที่ยังไม่พร้อมเขาแค่เชื่อว่าหัวใจตัวเองมีค่าพอที่จะฟังการเลือกสิ่งที่ดีต่อใจในวันนี้อาจเป็นการนอนเร็วขึ้น1 ชั่วโมงเพื่อพักผ่อนอาจเป็นการกินข้าวคนเดียวอย่างมีความสุขโดยไม่ต้องตอบแชทใครอาจเป็นการปิดโทรศัพท์สัก2 ชั่วโมงเพื่อกลับมาอยู่กับตัวเองหรือแม้แต่การใช้เงินซื้อหนังสือเล่มโปรดแทนเสื้อผ้าแบรนด์ที่สังคมบอกว่าควรมีนี่คือการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่สร้างพลังภายในอย่างเงียบๆแล้วค่อยๆเปลี่ยนคุณภาพชีวิตทั้งหมดในระยะยาวคนที่กล้าทำแบบนี้ทุกวันโดยไม่รู้สึกผิดคือคนที่กำลังใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพจริงๆไม่ต้องรวยล้นฟ้าไม่ต้องเป็นที่ยอมรับจากทุกคนแต่เปล่งประกายจนคนอื่นต้องถามว่าทำไมเขาดูมีความสุขจังทั้งที่เขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบที่คนทั่วไปคิดว่าเพอร์เฟกต์นั่นแหละคือเสน่ห์ของคนรักตัวเองและรู้ว่าความสุขไม่ได้ซับซ้อนมันแค่อยู่ในมือของคนที่กล้าเลือกสิ่งที่ดีต่อใจแล้วไม่ขอโทษใครในการเลือกนั้นเลยแม้แต่นิดเดียว 3. เราหยุดตัดสินตัวเองจากคำพูดคนอื่นคำพูดตัดสินของคนอื่นไม่ใช่แค่คำด่าแรงๆหรือคำวิจารณ์ตรงๆเสมอไปแต่มันอาจมาในรูปของคำพูดที่ฟังดูธรรมดาแต่แฝงด้วยความคาดหวังความไม่เชื่อมั่นหรือการดูแคลนโดยไม่รู้ตัวเช่นแค่พูดว่างานแบบนี้หรอจะเลี้ยงตัวเองได้หรอหรือคิดจะเปลี่ยนงานตอนนี้ไม่กลัวอนาคตพังหรอหรือแม้แต่คำพูดแนวประชดว่าก็เก่งอยู่แล้วนี่นาไม่ต้องฟังใครหรอกนะประโยคเหล่านี้ฟังเผินๆอาจดูไม่ร้ายแรงแต่ถ้ามาในจังหวะที่เรายังไม่มั่นใจในตัวเองมันสามารถสั่นคลอนความกล้าภายในอย่างรุนแรงและถ้าเรายึดคำพูดเหล่านั้นมาเป็นกระจกสะท้อนคุณค่าของตัวเองเราจะเริ่มมองตัวเองด้วยสายตาที่ไม่เป็นธรรมเหมือนเอาแว่นตาของคนอื่นมาใส่แล้วตัดสินชีวิตของตัวเองในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันมาตรฐานความสำเร็จและการเปรียบเทียบไม่รู้จบบริบทที่เราทุกคนอยู่ล้อมรอบไปด้วยความกดดันจากคำพูดเล็กๆเหล่านี้ไม่ว่าจะจากคนในครอบครัวเจ้านายเพื่อนหรือแม้แต่คนแปลกหน้าบนโซเชียลหลายคนเติบโตมากับคำพูดแนวว่าลูกต้องเป็นหมอนะถึงจะน่าภูมิใจหรือถ้าไม่เรียนมหาวิทยาลัยดังๆจะไปมีอนาคตได้อย่างไรหรือพ่อแม่ทำงานเหนื่อยนะอย่าทำให้ผิดหวังบริบทเหล่านี้ค่อยๆหล่อหลอมให้เราผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับมาตรฐานของคนอื่นและเมื่อเราโตมาในโลกที่ทุกอย่างถูกวัดด้วยสายตาคนอื่นเราจึงมักใช้คำพูดคนอื่นมาตัดสินชีวิตตัวเองโดยไม่รู้ตัวแต่คนที่สามารถหยุดตัดสินตัวเองจากคำพูดเหล่านั้นได้คือคนที่เริ่มมองเห็นว่าความสุขความสำเร็จและคุณค่าของชีวิตนั้นไม่มีสูตรสำเร็จเขาเริ่มเข้าใจว่าคนอื่นพูดจากมุมมองและความกลัวของตัวเองไม่ใช่จากความเข้าใจในตัวเราเขาเรียนรู้ว่าไม่มีใครในโลกที่จะเข้าใจเราได้ทั้งหมดแม้แต่พ่อแม่หรือคนที่รักเราที่สุดก็ยังมีขอบเขตความเข้าใจเขาจึงไม่ยึดถือคำพูดของใครคนใดคนหนึ่งเป็นความจริงที่สุดในชีวิตเขาหยุดเอาความคาดหวังของคนอื่นมาเป็นภาระ
และเริ่มเดินตามจังหวะของตัวเองคนแบบนี้มักผ่านช่วงเวลาที่โดนดูแคลนโดนเปรียบเทียบหรือแม้แต่โดนห้ามไม่ให้ทำสิ่งที่ตัวเองเชื่อแต่เขาเลือกจะไม่ตอบสนองด้วยความโกรธเขาเลือกที่จะนิ่งยืนมั่นในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกจริงเขาไม่โต้กลับเสียงวิจารณ์แต่เขาใช้ชีวิตให้เห็นแทนเขากลายเป็นคนที่ดูมีความสงบในตัวเองเดินไปในเส้นทางของตัวเองโดยไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจตลอดเวลาและนี่คือสิ่งที่ทำให้คนอื่นอิจฉาเพราะคนส่วนใหญ่ยังไม่หลุดออกจากกับดักของคำพูดคนอื่นเขายังใช้ชีวิตแบบต้องอธิบายต้องพิสูจน์ต้องให้ใครสักคนยอมรับอยู่ตลอดเวลาเขาอาจจะทำงานได้เงินเยอะแต่เหนื่อยแทบขาดใจเพราะไม่ได้อยากทำเขาอาจจะดูดีในสายตาคนภายนอกแต่ข้างในกลับว่างเปล่าและไม่มีแรงใช้ชีวิตในขณะที่คนที่ไม่ตัดสินตัวเองจากคำพูดคนอื่นกลับดูเบาสบายกล้าล้มเหลวแบบไม่กลัวกล้าเริ่มใหม่โดยไม่ต้องรอคำอนุมัติจากสังคมและสามารถมีความสุขกับความธรรมดาโดยไม่รู้สึกด้อยค่าคนกลุ่มนี้ดึงดูดความอิจฉาจากคนที่ยังยึดติดกับภาพลักษณ์คนที่ยังยอมอยู่ในกรอบเพราะกลัวถูกมองไม่ดีคนที่ยังใช้ชีวิตเพราะต้องทำไม่ใช่เพราะอยากทำคนที่เห็นคนอื่นเป็นอิสระจากคำตัดสินแล้วรู้สึกสะเทือนเพราะลึกๆเขาเองก็อยากหลุดจากกรงนั้นแต่ไม่กล้าคนที่หยุดตัดสินตัวเองจากคำพูดคนอื่นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ฟังใครเลยแต่เขาฟังอย่างมีสติแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นคำแนะนำที่จริงใจอะไรคือความกลัวของคนพูดและอะไรคือเรื่องที่เขาควรจะวางลงบริบทสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้ยากคือสังคมที่ยังนิยามคุณค่าด้วยผลลัพธ์ทางวัตถุเราถูกสอนให้ดีพอในสายตาคนอื่นก่อนที่จะเชื่อว่าตัวเองมีคุณค่าและเมื่อเราทำได้ไม่ถึงจุดนั้นก็จะถูกมองว่าล้มเหลวการที่ใครสักคนกล้าหยุดสนใจคำตัดสินเหล่านี้จึงเหมือนเขาเป็นคนที่ยืนอยู่นอกกระแสหลักคนที่ไม่วิ่งตามแต่สร้างเส้นทางของตัวเองและคนแบบนี้คือคนที่ถึงแม้จะใช้ชีวิตเงียบๆเรียบง่ายแต่กลับมีออร่าบางอย่างที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเขากำลังใช้ชีวิตอย่างแท้จริงนั่นแหละคือเหตุผลที่คนอื่นอิจฉาไม่ใช่เพราะเขารวยที่สุดหรือประสบความสำเร็จที่สุดแต่เพราะเขาได้เป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องรอให้ใครยอมรับและไม่ต้องใช้ชีวิตเพื่อเอาชนะคำวิจารณ์ของใครเลยชีวิตแบบนั้นมันสงบง่ายและมีความสุขเกินกว่าที่คำพูดของใครจะมาทำให้เขาไขว้เขวอีกต่อไป 4. เรารู้ตัวเองว่าเราคู่ควรกับสิ่งดีๆเราจะรู้ตัวเองว่าเราคู่ควรกับสิ่งดีๆได้ก็ต่อเมื่อเราเริ่มมองเห็นคุณค่าของตัวเองโดยไม่ต้องรอให้ใครมารับรองไม่ใช่เพราะเราเก่งกว่าใครไม่ใช่เพราะเราทำอะไรได้ดีกว่าคนอื่นแต่เพราะเรารู้ว่าแค่การมีชีวิตอยู่ของเราก็มีค่ามากพอที่จะได้รับความสุขได้รับความรักได้รับโอกาสดีๆโดยไม่ต้องแลกกับการฝืนตัวเองเราเริ่มเชื่อว่าความสุขไม่ใช่รางวัลที่ต้องแลกด้วยความเหนื่อยยากที่สุดเท่านั้นแต่มันคือสิ่งที่เรามีสิทธิ์ได้รับตั้งแต่วันนี้ถ้าเราเลือกดูแลตัวเองด้วยความรักความรู้สึกว่าฉันคู่ควรไม่ได้มาจากความหลงตัวเองแต่มาจากความเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งเมื่อเรารู้สึกแบบนั้นแล้วการกระทำของเราจะเปลี่ยนทันทีเราจะไม่เลือกสิ่งที่ถูกแค่ในสายตาคนอื่นแต่เราเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่าภายในเราจะไม่ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูดพลังอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นคนรักเพื่อนหรือแม้แต่ที่ทำงานเพราะเรารู้ว่าเราไม่ควรต้องเจ็บปวดเพื่อแลกกับคำว่าอดทนเราจะกล้าปฏิเสธงานที่ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าแม้เงินดีและจะกล้าลงมือทำสิ่งที่เรียบง่ายแต่เติมเต็มเราจะไม่ยอมลดมาตรฐานตัวเองเพื่อให้ใครอยู่กับเราแต่จะยกระดับตัวเองเพื่อดึงดูดคนที่คู่ควรมาเองเมื่อเราใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกแบบนี้เราจะเริ่มได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแบบที่ไม่ต้องดิ้นรนมากนักเช่นคนดีๆที่จริงใจเข้ามาในความสัมพันธ์โอกาสงานที่ตรงกับจริตชีวิตที่เรียบง่ายแต่สงบมีเวลาทำสิ่งที่รักโดยไม่รู้สึกผิดสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คนอื่นมองแล้วอิจฉาเพราะพวกเขาอาจยังติดอยู่กับวงจรของการอดทนการฝืนใจการพยายามเป็นที่ยอมรับเขาอิจฉาเพราะลึกๆเขาเองก็อยากมีชีวิตแบบนั้นแต่ยังไม่กล้าเชื่อว่าตัวเองคู่ควรลองเปรียบเทียบระหว่างคนสองคนสมมุติว่าเป็นคนที่มีทักษะและความสามารถใกล้เคียงกันพอๆกันคนแรกคือคนที่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่เก่งพอยังไม่ดีพอยังไม่มีคุณสมบัติมากพอจะได้รับสิ่งดี
เขาจึงมักไม่กล้าสมัครงานที่ดีเกินไปไม่กล้าเริ่มต้นธุรกิจไม่กล้าขอความรักดีๆเพราะกลัวถูกปฏิเสธเขามักพูดกับตัวเองว่ารออีกหน่อยรอให้พร้อมกว่านี้รอให้แน่ใจกว่านี้ก่อนเขาจึงติดอยู่ในสถานะเดิมๆและเมื่อเวลาผ่านไปเขากลับยิ่งไม่มั่นใจในตัวเองเพราะไม่มีหลักฐานใดมาสนับสนุนความสามารถที่ซ่อนอยู่ภายในเลยในทางกลับกันคนอีกคนหนึ่งคือคนที่เริ่มต้นจากความเชื่อว่าแม้เขายังไม่สมบูรณ์แบบแต่เขาก็คู่ควรกับการลองคู่ควรกับการพัฒนาและคู่ควรกับโอกาสดีๆที่กำลังรออยู่เขาเลยกล้าสมัครงานแม้รู้ว่ายังไม่ครบคุณสมบัติเขากล้าขอขึ้นเงินเดือนเมื่อรู้ว่าตัวเองมีผลงานเขากล้าขอความลับที่ชัดเจนไม่คบใครที่คอยดูแคลนหรือปิดบังเขากล้าลงมือทำธุรกิจเล็กๆแม้ยังไม่มีทุนมากเพราะเขาเชื่อว่าความตั้งใจและการเรียนรู้จะเติมเต็มช่องว่างที่ขาดไปได้ในระยะยาวคนคนนี้จะเติบโตเร็วกว่าและมีโอกาสสะสมความสำเร็จมากกว่าหากพิจารณาด้วยเหตุผลเชิงตรรกะเส้นทางของคนที่รู้ตัวว่าตัวเองคู่ควรมีโอกาสสำเร็จมากกว่าเพราะเขาเปิดโอกาสให้ตัวเองมากกว่าและเพราะเขาลงมือทำมากกว่าโอกาสจึงเข้ามาหาเขาไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่าแต่เพราะเขากล้ากว่าและนั่นแหละคือสิ่งที่คนอื่นอิจฉาเพราะพวกเขาเองก็มีความสามารถแต่ยังไม่กล้าก้าวออกจากเงาของคำว่าฉันยังไม่ดีพอความเชื่อว่าเราคู่ควรกับสิ่งดีๆจึงไม่ใช่แค่ความคิดบวกทั่วไปแต่มันคือกลไกที่เปลี่ยนชีวิตทั้งระบบเพราะเมื่อเรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าเราจะเลือกดีขึ้นตัดสินใจเด็ดขาดขึ้นกล้าเสี่ยงเพื่อสิ่งที่ใหญ่ขึ้นและเมื่อเรารับสิ่งดีๆเข้ามาได้เรื่อยๆชีวิตเราก็จะเริ่มเปล่งประกายแม้จะไม่ได้หรูหราหรืออลังการที่สุดแต่กลับเต็มไปด้วยคุณภาพและความหมายที่แท้จริงและนี่แหละที่คนอื่นมองแล้วอดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าทำไมเขาชีวิตดีจังทั้งที่จุดเริ่มต้นก็ไม่ได้ต่างกันมากความแตกต่างอยู่แค่ใจล้วนๆใจที่กล้ารับสิ่งดีๆไม่ใช่เพราะได้มาโดยไม่ต้องทำอะไรแต่เพราะเรายอมเชื่อในคุณค่าของตัวเองก่อนแล้วโลกก็เริ่มตอบสนองเราตามนั้นชีวิตดีเพราะเรากล้ารู้สึกว่าเราสมควรได้รับมันนี่ไม่ใช่ความฝันแต่มันคือแนวทางที่จับต้องได้จริงหากเราเริ่มจากการเปลี่ยนความคิดวันนี้ว่าเราดีพอแล้วไม่ต้องรอให้เก่งก่อนจึงจะมีสิทธิ์มีความสุขหรือได้รับสิ่งดีๆในชีวิตอีกต่อไป 5. เรากล้าฝันไกลเพราะเรารักตัวเองพอจะพาไปถึงไม่ใช่ทุกคนที่ฝันไกลจะเป็นคนเพ้อเจ้อไม่รู้จักความจริงหรือไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีในปัจจุบันและก็ไม่ใช่ว่าการฝันไกลคือการไม่รู้จักพอใจในสิ่งเล็กๆรอบตัวความเข้าใจผิดนี้ทำให้หลายคนกลัวที่จะมีเป้าหมายใหญ่เพราะกลัวโดนดูถูกว่าไม่รู้จักโลกความจริงแต่ในความเป็นจริงการฝันไกลคือการกล้ามองเห็นภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิมโดยไม่ปิดกั้นตัวเองด้วยความกลัวความเคยชินหรือคำตัดสินจากคนรอบข้างมันคือพลังเงียบที่ผลักดันให้คนคนหนึ่งลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เพื่อหนีปัจจุบันแต่เพื่อขยายขอบเขตความเป็นไปได้ของชีวิตให้กว้างที่สุดเท่าที่หัวใจจะพาไปถึงฝันไกลไม่ได้แปลว่าต้องอยากมีเงินพันล้านหรืออยากเป็นคนดังระดับโลกเสมอไปแต่มันคือการกล้าจินตนาการว่าตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากในแบบที่ลึกๆแล้วเราเคยคิดว่าเราคงไม่มีวันได้เช่นการกล้าคิดว่าเราจะมีความสัมพันธ์ที่อบอุ่นมั่นคงทั้งที่เคยชินกับความรักที่ผิดหวังการกล้าคิดว่าเราจะมีธุรกิจเล็กๆที่เลี้ยงครอบครัวได้ทั้งที่เคยล้มเหลวมาก่อนการกล้าคิดว่าเราจะย้ายไปอยู่ในที่ที่เรารักมีไลฟ์สไตล์ที่ไม่ต้องฝืนทั้งที่ตอนนี้ชีวิตยังติดกับความจนการฝันไกลแบบนี้ต่างหากที่ทำให้ชีวิตมีแรงผลักดันจากข้างในไม่ใช่จากแรงกดดันของโลกภายนอกและสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งกล้าฝันไกลได้ไม่ใช่แค่เพราะเขาเชื่อในโลกที่สวยงามแต่เพราะเขารักตัวเองมากพอจะรู้สึกว่าเขาคู่ควรกับชีวิตแบบนั้นคนที่ไม่รักตัวเองมักจะกลัวการฝันไกลเพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ดีพอเขาไม่มีคุณสมบัติพอเขาไม่มีสิทธิ์ได้ชีวิตที่ดีกว่าคนอื่นเขาจะเริ่มฝันในกรอบเล็กๆแค่พอผ่านไปวันๆเพราะกลัวความผิดหวังกลัวเสียงหัวเราะเยาะและกลัวความเจ็บปวดจากการล้มเหลวซ้ำแต่คนที่รักตัวเองจริงๆเขาจะบอกกับตัวเองว่าต่อให้ฝันนั้นไกลแค่ไหนอย่างน้อยฉันก็มีสิทธิ์ได้ลองฉันจะไม่ยอมเป็นคนที่ดับฝันตัวเองก่อนจะได้ลงมือทำรักตัวเองในที่นี้ไม่ใช่แค่การดูแลตัวเองภายนอกแต่คือการเลือกเชื่อว่าเสียงในใจตัวเองมีค่าไม่ใช่เสียงของคนอื่นทั้งหมด
ไม่ใช่ภาพที่สังคมวางไว้ ไม่ใช่แค่ความคาดหวังจากครอบครัว การรักตัวเองทำให้เราหยุดยอมแพ้ตั้งแต่ต้น เราหยุดใช้คำว่าเดี๋ยวค่อยเริ่ม เดี๋ยวหาข้อมูลเพิ่มก่อน เดี๋ยวรอจังหวะเหมาะ แล้วเราก็เริ่มลงมือทีละเล็กละน้อย และนั่นเองที่ทำให้เส้นทางของคนที่กล้าฝันไกล เริ่มแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างชัดเจน เมื่อเราฝันไกลแล้วเริ่มลงมือทำอย่างจริงจัง ภาพชีวิตเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จากคนที่เคยไม่กล้าพูดฝันตัวเองให้ใครฟัง กลายเป็นคนที่กำลังเดินไปสู่จุดหมาย ในแบบที่คนอื่นมองแล้วต้องทึ่ง คนที่เคยหัวเราะเยาะกลับกลายเป็นคนถามว่าทำยังไงถึงกล้าทำแบบนั้น คนที่เคยไม่สนใจกลับกลายเป็นคนติดตาม คนที่เคยเดินห่างกลับอยากเข้ามาใกล้ เพราะเขาเริ่มเห็นแสงบางอย่างจากเราที่เขาไม่มี และนั่นแหละคือจุดที่ความอิจฉาเกิดขึ้น คนอื่นอิจฉาเพราะเราใช้ชีวิตโดยไม่ต้องยืมความฝันของใคร เราไม่ต้องทำตัวเหมือนใครเพื่อให้ได้รับการยอมรับ แต่เรากล้าเดินบนทางของตัวเอง แม้มันจะลำบากกว่า แม้จะต้องอธิบายให้คนเข้าใจน้อยกว่า แต่เรารู้สึกว่าเรากำลังมีชีวิตจริงๆ คนที่ยังไม่กล้าฝันจะมองเราด้วยความสงสัยปนทึ่ง เพราะพวกเขาเองก็เคยมีฝัน แต่เก็บมันไว้ลึกๆ เพราะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ เมื่อเห็นเราทำได้ พวกเขาจะรู้สึกทั้งอิจฉาและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน เพราะมันสะท้อนว่าเขาอาจเคยมีโอกาสแบบนั้นแต่ไม่ได้เลือกเดิน ฝันไกลเพราะรักตัวเองจึงไม่ใช่แค่การกล้าตั้งเป้าหมายใหญ่ๆ แต่มันคือการกล้ายืนหยัดในชีวิตที่เลือกเองท่ามกลางเสียงค้านเสียงหัวเราะเยาะและความไม่แน่นอน เราไม่ฝันไกลเพื่อให้ใครอิจฉาแต่เราฝันไกลเพราะรู้ว่าชีวิตเรามีค่ามากพอที่จะใช้มันอย่างเต็มศักยภาพและเมื่อเรากล้ารักตัวเองมากพอจะพาไปถึงฝันนั้นได้โลกจะเริ่มหันมามองแล้วพูดว่าโชคดีจังที่เขาได้ชีวิตแบบนั้นทั้งที่จริงเราไม่ได้โชคดีอะไรเลยเราแค่ไม่ยอมดับฝันของตัวเองตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเท่านั้นเองเท่านั้นสุดท้ายหากคุณชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องปลุกยักษ์ในตัวคุณ คุณรู้ว่าต้องทำอะไร รู้ว่าต้องเริ่มตรงไหน แต่ทำไมถึงยังไม่เริ่มสักที เหตุผลไม่ใช่ว่าเพราะคุณไม่เก่งครับ แต่เป็นเพราะว่าคุณยังตกอยู่ในกับดักบางอย่าง ซึ่งคลิปนี้นะครับจะพาคุณเจาะลึก 5 จุดที่คุณต้องเปลี่ยน ก่อนที่ความฝันของคุณมันจะหายไปเฉยๆ โดยที่คุณยังไม่ได้เริ่มลงมือทำเลยด้วยซ้ำ ก่อนจะเข้าเนื้อหาสำหรับเพื่อนๆท่าน